TFM วันนี้เรามีเมนูซาลาเปาหลาเปี๊ยะมาให้ลองทำกันค่ะเริ่มด้วยผสมแป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะกับยีสต์แห้งสำเร็จรูปชนิดจืดลงในเครื่องนวดแป้งตามด้วยผงฟูเกลือป่นและน้ำตาลทรายนวดผสมพอเข้ากันจากนั้นเติมน้ำนวดจนส่วนผสมจับกันเป็นก้อนใส่เนยขาวนวดต่อจนกระทั่งก้อนแป้งเนียนแบ่งก้อนแป้งให้มีน้ำหนักประมาณ100กรัมคลึงให้กลมแผ่แป้งออกใส่ไส้ถั่วกวนลงไปตรงกลางหุ้มแป้งให้มิดวางลงบนกระดาษรองซาลาเปาพักไว้จนแป้งขึ้นเป็น2เท่านำซาลาเปาลงนึ่งใช้ไฟแรงนึ่งนานประมาณ 12-15 นาทีหรือจนกระทั่งสุกเมื่อสุกนำออกจากลังถึงใช้พิมพ์จุ่มสีผสมอาหารสีแดงกดลงบริเวณหน้าซาลาเปาจะเสิร์ฟคู่กับน้ำชาเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะเพียงแค่คุณผู้ชมมีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัวไว้ก็อร่อยกับซาลาเปาเหล่าเปี๊ยะได้แล้วล่ะค่ะเห็นเมื่อกี้ตั้งคำถามเยอะแยะเลยอ่ะใช่เราโอ้โหเยอะมากร้าน8เลยเกี่ยวกับอาชีพเชฟว่าแต่นี่เจ๊อันนี้พาเชฟตัวจริงมาเลยหรือเปล่าฮะอันนี้ยังเป็นนักเรียนอยู่นักเรียนเหรอครับให้เขาแนะนำตัวหน่อยสวัสดีครับผมชื่อนายธีรพงศ์สุริแสงชื่อเล่นชื่อบอสครับอยู่ชั้นปวช2กำลังขึ้นปวช3ครับคุณมาเรียนที่ทิฟเทคคิดยังไงถึงมาเรียนที่นี่ฮะถามตรงๆเลยก็อยากหาประสบการณ์ฮะคือชอบทำอาหารไหมชอบครับแล้วเคยรู้เรื่องเชฟมาก่อนไหมไม่รู้ครับคืออยากรู้ว่าแบบอาชีพนี้จริงๆแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ครับผมคือด้วยความชอบนำพามาแล้วก็อยากแบบมารู้ว่าแบบเฮ้ยวิถีชีวิตของเชฟระดับโลกเขาเป็นยังไงเรียนรู้ได้จากพี่นี่เดี๋ยวพี่จะเปิด YouTube ของเชฟดังๆให้ดูแต่อันนี้ทำอะไรครับอาจารย์นานาวันนี้จะทำซุปฟักทองเชฟแบบว่าที่เชฟระดับโลกเขานะอันนี้เป็นหนึ่งในเมนูที่เด็กนักเรียนเราเรียนเป็นพื้นฐานโรงเรียนคุณสอนเมนูไฮโซอย่างนี้เลยเหรอครับจริงไหมจริงครับห้ามโกหกนะลูกผู้ชายแมนจริงครับผมจริงเหรอให้เขาทำให้ดูเลยก็ได้อันนี้คือซุปใช่ไหมฮะอันนี้คือเนยละลายนั่นไงก็นี่ก็เป็นอย่างนี้ไงเป็นเนยละลายอยู่ในกระทะแต่คุณจะทำเมนูซุปวันนี้เป็นซุปอะไรฮะสีเหลืองๆแบบนี้ซุปฟักทองครับซุปฟักทองภาษาอังกฤษครับพังกิ้งซุปครับโอ้โหเฮ้ยเขาได้2ภาษาเรียนที่นี่ไม่ธรรมดาจริงๆต่อครับขั้นตอนการทำยังไงครับจะใส่หัวหอมก่อนครับได้ค่ะน้องบอสขาเป็นผู้ช่วยเขานะการทำซุปเนี่ยข้อควรระวังมีอะไรบ้างระวังไหมครับผม เวลาผัดต้องดูไม่ให้หอมมันใส่จนเกินไปฮะให้พอดีแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือถ้าเกิดไม่สุกได้ไหมไม่ได้ครับทำไมเพราะว่ามันจะเหม็นครับผมโอ้เฮ้ยนี่เขารู้หมดเลยนะเนี่ยแต่ระวังไม่ถือว่าถูกนะถือว่าถูกจริงๆเขาใช่เป็นคนตรงมากเลยเราต้องทำความรู้จักกันใหม่แล้วนะดูยังไงว่าสุกแล้วมันจะมีสีใสครับผมแล้วก็จะมีกลิ่นหอมครับแล้วนี่ก็หอมก็ต้องมีกลิ่นหอมแล้วถ้ามีสีใสแต่ไม่หอมครับก็มันจะหอมเพราะว่ามันเป็นหอมเขาเป็นคนจริงจังฉันที่อยากแกล้งเขานอกเหนือจากพวกซุปอะไรอย่างงี้คุณเรียนวิชาเรียนเมนูอะไรอีกบ้างฮะแบบเอาเด็ดๆอาหารนานาชาติเรียนอะไรอีกมีซุปข้นฮะแล้วก็เป็นอาหารพวกของต่างประเทศนะของญี่ปุ่นของเกาหลีเรียนจริงเหรอเกาหลีทำอะไรเกาหลีทำเป็นกิมจิครับผมแล้วอร่อยเปล่าเหมือนต้นตำรับหรือเปล่าอร่อยกว่าต้นตำรับครับถูกคือด้วยความที่น้องเขาเคยอยู่คอนโดเดียวกับเราแล้วคอนโดเนี้ยเกาหลีเยอะมากแล้วเด็กๆก็จะชอบกินอาหารเกาหลีกันแล้วเราก็เคยได้ยินเด็กๆโม้ว่ากิมจิในโรงเรียนอร่อยไม่แพ้กับร้านเกาหลีเลยอร่อยกว่าฮะอร่อยเห็นไหมเขาเป็นคนไม่ยอมใครนะฮะต้มพวกแกงนี่คุณได้ทำน้ำพริกแกงเองด้วยหรือเปล่าเนี่ยทำฮะเอาเริ่มตั้งแต่ต้นเลยครับผมโขลกเองหมดเลยโขลกเองหมดเลยครับแล้วถ้าโขลกไม่ละเอียดได้ไหมคุณครูปล่อยผ่านไหมไม่ผ่านครับคุณครูก็จะให้โขลกใหม่ฮะถูกไหมไม่ดุมากคุณครูใจดีฮะไม่ดุมากถือว่าอันนี้ถือว่าใกล้ยังฮะใกล้ใส่แล้วฮะใกล้ใส่แล้ว
ได้แล้วบอสยอดไปเลยขั้นตอนต่อไปทำอะไรต่อ เราจะใส่ฟักทองต่อนะฮะ แล้วซุปฟักทองกินกับอะไรอร่อยอ่ะ ยิ่งกับขนมปังครับ ขนมปังกระเทียมครับ หรือเราเรียกว่ากูตองฮะ เมื่อกี้บอกว่าทานคู่กับกูตองคือโรยอยู่ข้างบนตอนเสิร์ฟ ครับ แต่เมื่อกี้เห็นน้องบอสเขาไปเตรียมโอ้โหเป็นขนมปังฝรั่งเศสแถวยาวเลยจะเอามาทำอะไรอะฮะ เล็กแบกฮะ อ๋อกาลิกเบดขนมปังกระเทียมโอ้คุณเตรียมว่าคุณซุ่มเลยนะเนี่ย ฮะ นอกเหนือจากสองอย่างนี้คุณทานอะไรได้อีกฮะ อะไรก็ได้ฮะ โอ้โหคุณพูดหน้านิ่งๆด้วยนะฮะอะไรก็ได้ คือความจริงแล้วอ่ะอยากกินอะไรก็บอกเขาก็จะทำให้กิน เพราะเขาเก่งแล้วเขาทำได้ทุกอย่างจ คือ ริง ทำไม่ได้เขาก็จะบอกทำไม่ได้ อ๋อ ต้องผัดนานแค่ไหนอะบอส ผัดจนเกือบสุกครับผม แล้วก็จะใส่น้ำซุปครับ อันนี้เป็นน้ำซุปอะไรครับ น้ำซุปไก่ครับ เฮ้ยโอเคอันนี้น้องบอสกำลังต้มตัวฟักทองให้สุกใช่ไหมฮะ ครับ พอสุกเสร็จแล้วทำไงต่อครับ จะใส่เครื่องปรุงครับ ไม่ใช่สุกแล้วต้องเสาครับ อ่ะมีขนมปังหนึ่ง ไม่ แถว ฟังเขาก่อนพอสุกเสร็จแล้วพอฟักทองสุกแล้วยังไงต่อฮะ เผาครับ เด็ดดิแล้วไม่เคยเอาให้เด็กแล้วเราเป็นเหมือนเด็กมาเล่นตลกอย่างเงี้ย ยังไงต่อครับ เขาเป็นคนจริงจัง ไม่พออันนี้สุกเสร็จแล้วยังไงต่อไม่เสานะอ่ะ ใส่เครื่องปรุงต่อครับผ เครื่อ ม งปรุงปรุงรสเลย อันนี้จะมีเกลือกับพริกไทย2อย่าง ครับผม ปรุงเลยนะฮะ ปรุงเลยครับผม โอเคขอโทษทำไมเราใส่ซีอิ๊วขาวไม่ได้ครับ เพราะว่าสีมันเป็นอาหารฝรั่งฮะมัน สี เขามีหลักการตลอดเลยนะ กลิ่นด้วย โอเค ระหว่างที่รอ ครับ ฟักทองเขาเดือดอีกครั้งหนึ่งเรามาทำขนมปังกระเทียม อ่ะ พอดีคำนะ พอดีคำครับ โอเคเดี๋ยวเราหั่นขนมปังเทดดี้ทำเนยกระเทียมให้ ข เรา อ ก็ ขอ ได้ อนุญาตเลยนะฮะไหนๆก็ไหนๆละขอยืมช้อนด้วยเลยแล้วกันครับ เทดดี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านขอโทษค่ะเทดดี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทำขนมปังกระเทียมเพราะว่าจะได้รับหน้าที่ในการทำที่บ้านบ่อยมาก ผมไม่อยากจะคุยนะครับเอาเป็นว่าสูตรนี้ต้องใส่อะไรบ้างเอ่ย ไม่วันนี้ให้น้องบอสเขาเป็นเชฟไงที่เรามาสัมภาษณ์ อันนี้เป็นเนยสดถูกไหมฮะ ใช่ครับ ต้องรอ ร้อยละลายครับ เพราะว่ามันจะได้ คนง่ายครับ อ๋ ผ อ ม อ่อนตัว อ่อนตัวอันนี้กระเทียมสับละเอียดใช่ไหมครับ ใช่ครับ โอเคขออนุญาตใส่นะครับเขียวๆอันนี้คือ พัลลี่ฮะ สับละเอียดเหมือนกัน ครับผม อันนี้เป็นของสไตล์ฝรั่งนะฮะเครื่องเทศสไตล์ฝรั่ง ใช่ครับ นะฮะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้มีก็ไม่ต้องใส่ ใช่เพราะว่าชื่อเป็นชื่อขนมปังกระเทียมไงไม่ใช่ขนมปังพาสลีย์ดังนั้นเนี่ยถ้ากระเทียมไม่มีอันนี้เรื่องใหญ่ แล้วก็ผมว่าผมชอบตัดเกลือนิดนึงนะฮะเกลือป่น แล้วก็พริกไทยป่นนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นความชอบส่วนบุคคลนะก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดนึงหลายๆคนก็ไม่ชอบหลายคนก็ชอบแต่เราว่าขนมปังเวลากรอบๆรสหวานนำนะคนไทยนะ อันนี้ได้ที่แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะเอาไปพักให้เย็นก่อนครับ อ๋อเพราะว่าเรายังปั่นไม่ได้เพราะมันเดี๋ยวมันไอร้อนมันระเบิดเนาะ ใช่ครับ โอเคงั้นปิดไฟก่อนนะครับเดี๋ยวเราพักจนเย็นโอเคอันนี้เจ๊ทำอะไรเอ่ย เอาเนยที่เทดดี้ทำไว้เมื่อสักครู่นะทาลงไปบนขนมปังของเราที่เตรียมไว้ อืม แบบนี้ สีสันดูน่าทานมาก น่าทานก็ น่าทานไหมครับน่าทาน ถ้าไม่กังวลเรื่องความอ้วนเนี่ยเราก็สามารถทานหนาๆได้ โอ้เอาชีสมาด้วยไหมล่ะ ก็ดี อ๋อก็ดีนะครับผม ถ้าชอบก็สามารถทำได้นะคะโอเค โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะย่างขนมปังกระเทียมของเรา จะอบก็ได้จะย่างก็ได้ เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเรามีเตาฝาอบลมร้อน ได้แป๊บเดียว ง่ายๆเลย เนี่ยพอแล้วล่ะคนละสอง พอแล้ว ชิ้น พอ น่า แล้ว จะโอเคอี บอส กเอ ปกติ ง กินเยอะไหมครับ ไม่เยอะฮะ ดีมากครับผม แปลว่าอะไรเดดดี้ ก็ถ้ามันอร่อยเราจะได้เป็นของเราไง อ๋อ ใช่ไหม ส่วนมากผมเอากลับบ้านหมดเลยฮะ อ๋อ หลังจากเราทาเนยเสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะคีบลงเตาอบนะครับ อ๋อโอ้โหเขาดูเชี่ยวชาญเขาดูแบบว่า เขาทำเป็นจริ ส ง บายๆเนี่ย17-18นี่ดูทำอาหารแบบโอ้เมนูยากๆอย่างนี้ได้นี่โ ๆคือความจริงถ้าไม่เรียนต่อก็สามารถทำงานได้เลยนะ เวลาส่งฝึกงานเนี่ย ถ้าเด็กตั้งใจทำงานโรงแรมก็จะแบบทำงานต่อกับเราเลย อ๋อโอเค อันนี้ปิดฝาใช่ไหมครับ ใช่ครับ สักครู่เดียว เมื่อกี้เนี่ยขนมปังกระเทียมของเราที่เมื่อกี้น้องบอสก็อบ เราสุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามารอจัดใส่จานเสิร์ฟเลย ครับ อันนี้ก
เรากำลังนำส่วนผสมฟักทองใช่ไหมที่เมื่อกี้น้องบอสต้มไว้จนฟักทองสุกแล้ว อันนี้ ครับ พักจนเย็น ครับผม กำลังเทใส่เครื่องปั่นใช่ไหมฮะ ขออนุญาตนะ อืม เทเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคครับน้องบอสครับอันนี้เราปั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวยังไงต่อครับ เราจะมาใส่กระทะแล้วเคี่ยวจนงวดครับ โอ้งั้นเริ่มเลยดีกว่าเพราะอันนี้มันก็มีแค่ตัวฟักทองกับน้ำซุปเนาะมันก็เลยดูแบบว่าใส ความจริงแล้วเนี่ยซุปจะสามารถเข้มข้นขึ้น คือเราจะมีนมแล้วก็วิปปิ้งครีม ๆนมและครีม นมและครีม เราก็จะใส่นมนะฮะ ครับผมซุปมันก็จะแบบมีความเป็นนมครีมข้นๆขึ้นมาใช่ไหมฮะ ใช่ครับ หลังจากใส่นมเสร็จเราก็จะใส่วิปครีมครับ วิปครีม คือที่ต้องใส่ทั้งนมทั้งครีมเนี่ยเพื่อรสชาติเข้มข้นจะใส่ครีมหมดเลยก็ไม่ได้เพราะมันแบบข้น เลี่ยนเกินนะ ไป บางที ใส่นมหมดเลยมันก็เหลวเนาะเพราะฉะนั้นแบบให้มันมีความเข้มข้นพอดีเลยต้องมีส่วนผสมทั้งสองอย่างรอเดือดอีกทีก็ใช้ได้แล้ว ผมเตรียมจานเสิร์ฟให้เลยนะต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยฝีมืออาจจะมองแล้วว่าเก่งจริงทำเป็นทุกอย่างนะ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยอาหารเขาไม่ได้วัดกันที่รสชาตินะฮะเขาวัดกันที่ความสวยงามด้วย อันนี้คือด่านสุดท้ายเลยที่ผมแบบต้องดูว่าเชฟตัวจริงเนี่ยเขาแบบว่ารับผิดชอบตรงนี้ได้หรือเปล่า ครับ ครับด้วยครับ คุณกางเกงฟิตหรือเปล่าเนี่ยคุณครับทั้งวันเลยอ่ะฮะ แกล้งเด็กเราจังเลยนะ โอเค อืม โอเคส่วน เด็ก อันนี้ นี่เราทำอะไรก็แกล้งไปหมดเล ขนม ย ปังกระเทียมน้องบอสนะฮะหอมน่าทานมาก หายไปไหนอ่ะ2 ชิ้น เมื่อกี้มันมีเท่านี้จริงๆ เมื่อกี้มันมีเท่านี้จริง ไม่ชิ้นที่เป็นชิ้นหัวขนมปังหายไป จริงเราเป็นคนทาเอง ๆแล้ว อ้าปากสิ แล้วหายไปไหนล่ะ ขอดมหน่อย เราต้องรอเขาเดือดอีกแป๊บนึงใช่ไหม ใช่ ใช่ครับ โอเคตักซุปใส่จานเลยครับผม จากนั้นเทดดี้บอกว่าต้องมีความสวยงามใช่ไหม อืม จากนั้น อันนี้เป็นพาสตี้ช่อสวยๆเลยใช่ไหมครับ ใช่แล้วค่ะเทดดี้ได้ข่าวเทดดี้ช่วงนี้ติดตามอาหารฝรั่งเยอะ ใช่ครับทำไมครับ ชอบดูพวกเพจอาหาร เราก็กังวลเดี๋ยวเราจะทำออกมาได้ไม่สวยเดี๋ยวเทดดี้จะแซวเรา อืม แล้วก็ขออนุญาตนะคะนิดนึง โอ้มีเพิ่มครีม เพิ่มพิเศษ5 บาท โอเค แล้วก็เวลาทานเนี่ยเทดดี้มันจะอร่อย อุ้ยฟินเมอร์ อ่ะ เรียบร้อยนะฮะสวยงามน่าทานมากเลยชื่อเมนูว่าอะไรนะครับน้องบอส ซุปฟักทองกับขนมปังกระเทียมครับ โอ้โหน่าทานจริงๆนะฮะอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์ความอร่อยกันดีกว่า แต่ตอนนี้เนี่ยความสวยงาม10 เต็ม 10เลย น้องบอสจัดการเลยฮะอร่อยมาก อร่อยมากครับผม นั่นไง นี่เรื่องจริงอ่ะเทดดี้ชิมก่อน ถือว่าอันเนี้ยเรียนเสร็จหลักสูตรกับผมแล้วแหละ ไม่อร่อยจริงอร่อยจริง นี่ไม่ได้พูดเล่น โอ้โห ใช่ไหมเข้มข้น นุ่มละมุนมากเลยฮะ มันดูเป็นซุปฟักทองที่แบบมีความเป็นครีมมีความเป็นนมนะหอมๆเป็นไงฮะฝากอะไรนิดนึงแล้วกันนะเรามาที่ทิปเทคเนี่ยเพื่อเราอยากจะเป็นเชฟถูกไหมครับเพราะเรามีความคิดมีความฝันอย่างนั้น เมื่อกี้น้องพูดประโยคนึงก่อนที่จะเข้ารายการแล้วว่ามันแบบ ว่า มันกินใจเรานะรู้สึกดี คิดว่าครูจะส่งหนูไปฝึกงานโรงแรมไหน อ๋อเพราะนี้กำลังจะขึ้น ใช่ ตัวชสาม แล้วป จะ ก ไปฝึ ติ งน แล้วเราอ่ะจะเป็นคนช่วยดูคือเราคณะครูจะนั่งด้วยกัน แล้วก็จะดูว่าเด็กคนนี้บ้านอยู่ตรงไหนเขาเหมาะกับโรงแรมอะไรอย่างเด็กคนนี้ถนัดอาหารไทยมากแกะสลักสวยเลยส่งไปโรงแรมที่เก่งอาหาร เขาจะได้ไปฝึกฝีมือด้านนั้นจริง วานขึ้นไปอีก โอ้ สิ่งที่เขาพูดขึ้นมากับเราคือผมไม่รู้ว่าอาจารย์จะส่งผมไปที่ไหน แต่ผมมาคิดเอากับตัวเองไว้แล้ว ผมมาตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับ ๆอนาคตไกลเอางี้ดีกว่าฮะคุณจะฝากอะไรถึงกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เฮ้ยเขาอยากจะเป็นเชฟแต่เขายังไม่รู้ว่าจะเอายังไง ก็ถ้าอยากจะเป็นเชฟก็มาเรียนที่นี่ฮะวิทยาลัยเทคโนโลยีธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติครับ เปิดรับสมัครติดต่อเข้ามาได้เลยทาง Facebook Fanpage ก็ได้ อ๋อคือตอนนี้เปิดรับสมัครแล้ว โทรศัพท์มาก็ได้ยินดีรับโทรศัพท์ให้ โอ้โหวันนี้ต้องขอบคุณน้องบอสมากๆเลยนะฮะมาโชว์ฝีมือว่าคนเป็นเชฟจริงๆนี่คือเขาอนาคตไกลจริงๆนี่ขนาดยังเรียนไม่จบดูฝีไม้ลายมือเขาได้ขนาดนี้ ใช่
ภูมิใจในตัวคุณจริงๆครับ วันนี้คุยกับบอสเยอะแยะเลยเรียกได้ว่าได้รู้จักกับบอสมากขึ้น ใช่ครับ และที่สำคัญเมนูที่บอสเลือกมาทำวันนี้เป็นเมนูที่ไม่ได้ใช้ส่วนประกอบเยอะแยะ ไม่กี่อย่างเองก็ทำได้ ใช่เราเชื่อว่าหลายคนที่ดูอยู่เนี่ยสามารถเอาเมนูของเรากับบอสไปทำได้แน่นอน ครับผมยังไงก็แล้วแต่นะครับวันนี้ขอลาไปพร้อมกับซุปฟักทองกับขนมปังกระเทียมแล้วก็ว่าที่เชฟอนาคตไก่นะครับน้องบอสขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ น่าทานมากน่าทานมากจัดไปเลยเย็นนี้รู้เรื่องกันไปเลยนะขออนุญาตเสิร์ฟทั้งหม้อนี้เลยไม่แบ่งจะกินคนเดียวเต็มชามเลยคุณผู้ชม ช่วงอร่อยทำง่ายได้คุณค่ากับน้ำมันพืชตรามรกตวันนี้เรามีเมนูความอร่อยมากคุณค่าอย่างเมนูหอยตลับนึ่งซีอิ๊วมาฝากค่ะขั้นตอนแรกเริ่มจากวางหอยตลับนึ่งจัดโคนต้นหอมญี่ปุ่นซอยลงในจานเสิร์ฟโรยหน้าด้วยพริกชี้ฟ้าแดงให้สวยงามเตรียมไว้ค่ะใส่น้ำมันงาลงในกระทะตามด้วยซีอิ๊วขาวซอสเห็ดหอมพริกไทยป่นน้ำตาลทรายแดงและน้ำซุปใส่เหล้าจีนจากนั้นราดลงบนหอยตลับต่อด้วยใส่น้ำมันสกัดจากเมล็ดดอกทานตะวันตรามรกตอุ่นจนน้ำมันร้อนแล้วราดลงบนหอยตลับให้ทั่วพร้อมรับประทานครั้งหน้าน้ำมันพืชตรามรกตจะมีเมนูใดมาฝากคุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ